ในปี 2011 โลกได้จารึกเหตุการณ์ที่สั่นสะเทือนประวัติศาสตร์มนุษยชาติเมื่อแผ่นดินไหวขนาด 9.0 แมกนิจูดปะทุขึ้นนอกชายฝั่งตะวันออกของญี่ปุ่นปลดปล่อยพลังงานมหาศาลที่ฉีกกระชากเปลือกโลกและส่งมวลน้ำถาโถมเข้ากลืนกินชายฝั่งภูมิภาคโทโฮกุแต่ภายใต้ภาพความเสียหายที่ปรากฏต่อสายตาชาวโลกมีปริศนาทางธรณีวิทยาที่นักวิทยาศาสตร์นั้นไม่อาจหาคำตอบได้ในทันทีนั่นคือการเคลื่อนตัวของเปลือกโลกในบริเวณที่ตื้นเขินและใกล้กับร่องลึกก้นสมุทรมากที่สุดซึ่งตามทฤษฎีเดิมเชื่อว่าเป็นจุดที่ปลอดภัยและไม่น่าจะสะสมพลังงานได้มากขนาดนั้นอะไรคือสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้พื้นทะเลดีดตัวขึ้นจนผลักดันมวลน้ำให้กลายเป็นกำแพงยักษ์สูงเสียดฟ้าแถมแรงสั่นสะเทือนนี้ยังส่งผลกระทบแบบโดมิโนข้ามทวีปไปหยุดสายพานการผลิตรถยนต์ในอีกซีกโลกด้วยมาร่วมค้นหาคำตอบได้ในญี่ปุ่นค้นพบความลับใต้มหาสมุทรสาเหตุสึนามิใหญ่ปี 2011 กันครับโอเมก้า 3 มีบทบาทสำคัญต่อสมองแต่ร่างกายสร้างเองไม่ได้ต้องได้รับจากอาหารเท่านั้นจากข้อมูลของ National Institute of Health ประเทศสหรัฐอเมริกาแนะนำว่าเราควรจะได้รับโอเมก้า 3 ประมาณ 1.1 ถึง 1.6 กรัมต่อวันสำหรับผู้ที่ใส่ใจการดูแลสมอง Clarity Omega 3 Norway Daily ที่ผลิตและคิดค้นสูตรที่ประเทศนอร์เวย์ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเติมโอเมก้า 3 ที่จำเป็นให้กับร่างกายในแต่ละวันครับศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-strength หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับวันที่ 11 มีนาคม ปี 2011 ที่ประเทศญี่ปุ่นเมื่อเข็มนาฬิกาเดินไปถึงเวลา 14:46 นาทีตามเวลาท้องถิ่นแรงสั่นสะเทือนเริ่มปะทุขึ้นสิ่งที่ทำให้นักธรณีวิทยาทั่วโลกต้องตกตะลึงคือขนาดความรุนแรงระดับ 9.0 และพฤติกรรมของรอยเลื่อนที่ผิดปกติอย่างยิ่งจากข้อมูลเครื่องวัดความไหวสะเทือนและ GPS พบว่ารอยเลื่อนเมกาทรัสหรือรอยเลื่อนย้อนมุมต่ำขนาดใหญ่ที่เกิดจากการมุดตัวของแผ่นเปลือกโลกได้เกิดการเลื่อนตัวหรือสลิประยะทางมหาศาล 50-70 เมตรการเลื่อนตัวนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในระดับลึกแต่ได้ฉีกกระชากเปลือกโลกขึ้นมาจนถึงผิวพื้นทะเลบริเวณเจแปนเทรนต์หรือล่องลึกก้นสมุทรญี่ปุ่นตามทฤษฎีทางธรณีวิทยาที่มีมาก่อนหน้านี้เชื่อกันว่ารอยเลื่อนส่วนที่ตื้นเขินใกล้ผิวโลกนั้นประกอบด้วยหินและตะกอนที่อ่อนนุ่มซึ่งน่าจะสลายพลังงานด้วยการค่อยๆขยับตัวหรือคลีปอย่างช้าๆมากกว่าที่จะสะสมพลังงานจนดีดตัวอย่างรุนแรงเช่นนี้การที่แผ่นเปลือกโลกส่วนตื้นดีดตัวขึ้นมาอย่างรุนแรงและกินระยะทางไกลเช่นนี้เปรียบเสมือนการที่ไม้พายขนาดยักษ์ตวัดมวลน้ำมหาศาลขึ้นมาในชั่วพริบตานี่คือกลไกสำคัญที่ทำให้เกิดคลื่นสึนามิที่มีความสูงอย่างไม่น่าเชื่อโดยในบางพื้นที่คลื่นมีความสูงถึง40 เมตรพัดถล่มชายฝั่งซานริกุคำถามที่ท้าทายที่สุดสำหรับนักวิทยาศาสตร์ในขณะนั้นคืออะไรซ่อนอยู่ใต้พื้นทะเลตรงนั้นอะไรทำให้รอยเลื่อนที่มีแรงเสียดทานสูงกลับลื่นถลายได้ราวกับเป็นลานน้ำแข็งผลกระทบเชิงประจักษ์จากคลื่นยักษ์นั้นได้ทำลายความเชื่อมั่นในวิศวกรรมป้องกันภัยพิบัติแบบเดิมลงอย่างราบคาบตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดคือเมืองทาโร่ในจังหวัดอิวาเตะเมืองนี้เคยมีฉายาว่ามีกำแพงเมืองจีนแห่งญี่ปุ่นด้วยกำแพงกันคลื่น2ชั้นที่สูงถึง10 เมตรและยาวกว่า 2.4 กิโลเมตรชาวเมืองเชื่อมั่นในกำแพงนี้มากเพราะมันถูกออกแบบมาเพื่อรับมือกับสึนามิระดับที่เคยเกิดขึ้นในอดีตเช่นสึนามิในปี 1896 และ 1933 แต่สึนามิในปี 2011 ซึ่งเกิดจากการเลื่อนตัวของเปลือกโลกแบบสุดขั้วนั้นมีขนาดใหญ่เกินกว่าที่การออกแบบจะรองรับได้คลื่นยักษ์ได้ซัดข้ามกำแพงและทำลายเมืองราบเป็นหน้ากรองความเสียหายนี้ชี้ให้เห็นว่าการพึ่งพาโครงสร้างทางวิศวกรรมเพียงอย่างเดียวนั้นไม่เพียงพออีกต่อไปสำหรับการรับมือภัยพิบัติระดับพันปีแรงสั่นสะเทือนจากรอยเลื่อนใต้ทะเลลึกไม่ได้หยุดอยู่แค่ชายฝั่งญี่ปุ่นแต่ส่งผลกระทบลูกโซ่หรือบัตเตอร์ฟลายเอฟเฟกต์ไปสู่เศรษฐกิจโลกในทันทีญี่ปุ่นเป็นฐานการผลิตสำคัญของชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์และยานยนต์และจุดตายที่มองไม่เห็นก็ถูกเปิดเผยขึ้นนั่นคือโครงสร้างห่วงโซ่อุปทานแบบเพชรโครงสร้างนี้หมายถึงแม้ว่าบริษัทรถยนต์จะมีผู้ผลิตชิ้นส่วนหลักหลายรายแต่เมื่อสืบสาวลงไปถึงผู้ผลิตชิ้นส่วนย่อยระดับล่างกลับพบว่าชิ้นส่วนสำคัญเหล่านั้นกระจุกตัวอยู่ที่ผู้ผลิตเพียงรายเดียวกรณีศึกษาที่โด่งดังที่สุดคือโรงงานของบริษัทเรเนซัสอิเล็กทรอนิกส์หรือโรงงานนากะในจังหวัดอิบารากิ
โรงงานนากะแห่งนี้ผลิตไมโครคอนโทรลเลอร์หรือชิปสมองกลฝังตัวสำหรับรถยนต์โดยคิดเป็นสัดส่วนถึง 40% ของตลาดโลกเมื่อแผ่นดินไหวทำให้เครื่องจักรความแม่นยำสูงในโรงงานเสียหายการผลิตชิปตัวเล็กๆนี้จึงหยุดชะงักส่งผลให้สายพานของการผลิตรถยนต์ของบริษัทยักษ์ใหญ่ทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นโตโยต้า GM ในสหรัฐอเมริกาหรือเปอร์โยในยุโรปต้องหยุดเดินเครื่องตามไปด้วยเหตุการณ์นี้สะท้อนให้เห็นความเปราะบางของโลกยุคโลกาภิวัตน์ที่การขยับตัวของเปลือกโลกเพียงไม่กี่เมตรใต้ทะเลญี่ปุ่นนั้นสามารถทำให้โรงงานในอีกซีกโลกหนึ่งต้องหยุดลงสร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจมหาศาลและกระตุ้นให้ทั่วโลกต้องทบทวนความเสี่ยงในห่วงโซ่อุปทานใหม่ทั้งหมดภารกิจ J-Fast เพื่อหาคำตอบว่าทำไมรอยเลื่อนจึงลื่นผิดปกติจนสร้างความหายนะได้ขนาดนี้ทีมนักวิทยาศาสตร์นานาชาติภายใต้โครงการสำรวจมหาสมุทรหรือ IODP ได้ริเริ่มภารกิจเร่งด่วนที่ชื่อว่า J-Fast ความท้าทายของภารกิจนี้เปรียบได้กับการร้อยเข็มจากระยะไกลพวกเขาต้องนำเรือขุดเจาะทางวิทยาศาสตร์ที่ชื่อว่า CQ ไปลอยลำอยู่เหนือน่านน้ำที่ลึกถึง 7,000 เมตรและหย่อนท่อขุดเจาะลงไปเจาะพื้นทะเลลึกลงไปอีกกว่า 800 เมตรเพื่อเก็บตัวอย่างหินจากรอยเลื่อนและติดตั้งเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมินี่เป็นการขุดเจาะทางวิทยาศาสตร์ที่ระดับความลึกที่สุดในประวัติศาสตร์และต้องแข่งกับเวลาเพื่อวัดความร้อนที่ยังหลงเหลืออยู่จากการเสียดสีของแผ่นดินไหวก่อนที่มันจะเย็นตัวลงผลจากการขุดเจาะนำไปสู่การเปิดเผยสิ่งใหม่ที่น่าตกตะลึงเมื่อแกนแท่งตัวอย่างที่กู้ขึ้นมาได้จากรอยเลื่อนความลึก 820 เมตรใต้พื้นทะเลเผยให้เห็นว่าตัวการสำคัญไม่ใช่หินแข็งแต่กลับเป็นชั้นดินเหนียวบางๆที่มีความหนาไม่ถึง 5 เมตรที่เรียกว่าสเมกไทเป็นแร่ดินเหนียวที่มีคุณสมบัติพิเศษคือเมื่อมันสัมผัสกับน้ำจะลื่นมากจากการทดสอบในห้องปฏิบัติการพบว่าดินเหนียวชนิดนี้มีค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานต่ำอย่างเหลือเชื่อเพียงประมาณ 0.08 หรือต่ำกว่านั้นเมื่อเทียบกับหินทั่วไปที่มีค่าประมาณ 0.6 ถึง 0.85 นั่นหมายความว่ารอยเลื่อนบริเวณนี้เปรียบเสมือนพื้นถนนที่ราดด้วยน้ำมันหล่อลื่นนอกจากความลื่นในตัวมันเองแล้วนักวิทยาศาสตร์ยังพบกลไกที่เรียกว่า thermal pressurization คือเมื่อแผ่นเปลือกโลกเริ่มขยับแรงเสียดทานจะทำให้เกิดความร้อนขึ้นในชั้นดินเหนียวสเมกไทเนื่องจากดินเหนียวชนิดนี้ระบายน้ำได้ยากความร้อนจึงทำให้น้ำที่แทรกอยู่ในเนื้อดินขยายตัวอย่างรวดเร็วเกิดเป็นแรงดันมหาศาลที่ดันให้แผ่นหิน2แผ่นแยกตัวออกจากกันเล็กน้อยปรากฏการณ์นี้คล้ายกับการที่ยางรถยนต์เหินบนผิวน้ำทำให้แรงเสียดทานลดฮวบลงจนเกือบเป็นศูนย์แผ่นเปลือกโลกจึงพุ่งหรือถลายตัวออกไปอย่างรวดเร็วและรุนแรงกว่าปกติหลายเท่าส่งผลให้เกิดการเคลื่อนตัวถึง50เมตรและยกมวลน้ำทะเลขึ้นจนกลายเป็นสึนามิแห่งศตวรรษเมื่อเราตระหนักแล้วว่าธรรมชาติมีความซับซ้อนและรุนแรงกว่าที่คาดการณ์ญี่ปุ่นจึงไม่ได้หยุดแค่การฟื้นฟูแต่ได้ปฏิรูประบบเตือนภัยใหม่ทั้งหมดรัฐบาลญี่ปุ่นได้ลงทุนมหาศาลในการติดตั้งโครงข่ายเซ็นเซอร์ใต้น้ำที่เรียกว่า S-Net จำนวน150จุดครอบคลุมพื้นที่ร่องลึกก้นสมุทรระบบนี้เปรียบเสมือนดวงตาและเส้นประสาทที่วางอยู่บนพื้นมหาสมุทรโดยตรงทำให้สามารถตรวจจับการเคลื่อนไหวของเปลือกโลกและคลื่นสึนามิได้เร็วกว่าเดิมถึง20นาทีซึ่งเป็นเวลาที่มีค่ามหาศาลสำหรับชีวิตของประชาชนตามชายฝั่งเพื่อไม่ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเรื่องการประเมินความสูงของคลื่นต่ำเกินไปบทเรียนราคาแพงจากเมืองทาโร่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงแนวคิดการผังเมืองและการป้องกันภัยพิบัติระดับโลกญี่ปุ่นได้แบ่งระดับสึนามิออกเป็น2ระดับคือระดับ1หรือ L1 และระดับ2หรือ L2 L1 คือสึนามิที่เกิดขึ้นบ่อยรอบ100ปีจะรับมือด้วยการสร้างกำแพงกันคลื่นเพื่อปกป้องทรัพย์สินและกิจกรรมทางเศรษฐกิจ L2 คือสึนามิขนาดใหญ่ยักษ์แบบปี 2011 ในรอบ 1,000 ปีซึ่งต้องยอมรับความจริงว่ากำแพงอาจเอาไม่อยู่ดังนั้นเป้าหมายจึงไม่ใช่การปกป้องทรัพย์สินแต่คือการรักษาชีวิตด้วยมาตรการที่ไม่ใช่สิ่งก่อสร้างเช่นการซ้อมหนีภัยและการจัดโซนนิ่งพื้นที่เสี่ยงนี่คือการยอมรับที่จะอยู่ร่วมกับความเสี่ยงอย่างเข้าใจแทนที่จะพยายามเอาชนะธรรมชาติภารกิจการค้นหาความจริงยังคงดำเนินต่อมาจนถึงปัจจุบันในปี 2024 เรือขุดเจาะ CQ ได้กลับไปที่ร่องลึกญี่ปุ่นอีกครั้งในภารกิจ J-Track หรือ IODP Expedition 405 เป้าหมายในครั้งนี้คือการกลับไปสำรวจรอยเลื่อนเดิมเพื่อดูว่าสภาพของมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรในช่วง10กว่าปีที่ผ่านมาและติดตั้งหอสังเกตการณ์ระยะยาวเพื่อติดตามเปลือกโลก
ข้อมูลเหล่านี้จะช่วยให้เราเข้าใจวงจรการเกิดแผ่นดินไหวได้ลึกซึ้งขึ้นเพราะความรู้คือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดที่มนุษย์จะมีได้เหตุการณ์ 11 มีนาคม ปี 2011 บอกพวกเราครับว่าทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้เชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้งและความเข้าใจในธรณีวิทยาไม่ใช่เรื่องไกลตัวแต่เป็นรากฐานของความมั่นคงในชีวิตและเศรษฐกิจของเราทุกคนการเรียนรู้จากอดีตและการใช้วิทยาศาสตร์เพื่อทำความเข้าใจธรรมชาติจึงเป็นหนทางเดียวที่จะทำให้มนุษยชาติก้าวต่อไปได้อย่างมั่นคงท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงของโลกที่ไม่เคยหยุดนิ่ง